สวัสดีครับเพื่อนๆผมแอลจาก Channel Mr. L ครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ครับเรามาอยู่กันกับอาชีพเกิดใหม่ครับอย่างพาลาดินสายหอกครับผมก็หลังจากที่ไปลองอะไรหลายๆอย่างมาครับคลิปในวันนี้ครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของบิลตัวละครของมันครับว่ามันเป็นประมาณไหนสกิลที่เราเลือกมาใช้เนี่ยเวลาเราจัดสกิลมันครับมันจะต้องใช้สกิลยังไงซึ่งสปอยไว้ก่อนเลยว่าอาชีพนี้กดมือ 100% ไม่มีออโต้นะครับมันออโต้ไม่ได้เลยนะแล้วก็ตัวของมันเองนะครับผมมองว่า DPS มันเนี่ยน่าจะอยู่ในเทียร์ประมาณไหนโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาเริ่มต้นจากทั่วๆไปกันก่อนครับอาชีพของมันบิวประมาณไหนอันนี้อย่าไปทำตามผมนะครับเพราะว่าอาชีพหลักของผมจริงๆเนี่ยคือชูล่าสายปาบอลที่เป็นสายเอจิของเลยจะดูแปลกๆหน่อยของอย่าทำตามแต่ว่าสกิลอะกดตามได้ครับผมถ้าจะให้เปรียบเทียบครับว่ามันคล้ายกับอะไรเนี่ยสำหรับผู้เล่นเก่าครับมันคล้ายกับไนท์ฮอคครับมันคือไนท์ฮอคท่าแสงครับทำของเหมือนกันเป๊ะพาราฮอคเป็นพาราสายเดียวที่อัพสเตนครับดาเมจมันมาจากฟิสิกอลแท็กไม่ได้มาจากเลือดเหมือนกับพาราสายอื่นๆครับหรือถ้าเกิดว่ายังไม่เห็นภาพครับอาชีพที่ใกล้เคียงกับมันอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นนึกภาพว่ามันเป็นชูล่าปาบอลท่าแสงที่ตีใกล้ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับ2อาชีพนี้เท่าไหร่ครับถ้าจะให้เปรียบเทียบเนี่ยก็คือมันจะคล้ายๆกับบาดแดนแต่ว่าตีใกล้แล้วก็สเตตัสที่อัพเนี่ยแทนที่อัพเอจิหรืออินมันจะมาอัพสเตนแทนครับแล้วก็ทำค่าเจาะเหมือนกันเป็นอาชีพสายกายภาพระยะประชิดอัพสเตนท่าแสงที่ทำดาเมจจากค่าเจาะครับอะไรประมาณนี้เนาะทีนี้ก็ผมไอ้สกิลที่มันปรับมาเนี่ยเราเห็นเปอร์เซ็นต์เข้าไปครั้งแรกโดยเฉพาะผมเนี่ยครับคือแบบโอ้โหมันดูมีความแรงมากเลยครับวันนี้ก็เลยมาลองทดลองเพื่อที่จะให้ได้โรเทชันสกิลแล้วก็ลองวัด DPS มันดูครับอะไรที่ทำให้ผมคิดว่ามันแรงอย่างแรกเลยคือสกิลพินพอยต์แท็กสกิลนี้ครับมันจะให้ดาเมจขนาดกลางกับเล็กมา 25% ทำให้เวลาเราใส่หอก2มือเนี่ยตีมอนทุกขนาดยืนพื้นที่ 100% จำเป็นต้องมีพ่อค้าไหมถ้ามีพ่อค้ามันจะกลายเป็น 125% ครับอันนี้มันเหมือนกับเราได้ดาเมจขนาดมา2อันเฉยๆไม่ได้เป็นการปรับขนาดให้เป็น100เหมือนกันเลยครับดังนั้นใช้กับพ่อค้าก็จะยิ่งแรงขึ้นไปอีกนะนอกจากนี้ครับมันจะให้ค่าเจาะ 10% ที่เลเวล 10แล้วทุกๆสเตน50หน่วยเนี่ยจะได้เจาะเพิ่มขึ้นอีก 1% ซึ่งถ้าเกิดว่าเอาแบบง่ายๆครับทุกๆสเตน1,000คุณจะได้เจาะ 20% สเตน 3,000 ได้เจาะ 60 เปอร์ครับสเตน 4,000 ได้เจาะ 80 เปอร์สเตน 7,000 จะได้เจาะมา 140% ครับถือว่าเป็นอะไรที่เยอะโคตรอยู่ในเทียร์เดียวกับพวกบาดแดนเลยแต่ว่ามันได้ด้วยตัวเองคนเดียวครับผมมองว่าสกิลนี้โคตรขี้โกงเลยเป็นอะไรที่ให้ค่าเจาะเยอะมากๆแก้ปัญหาเรื่องของค่าเจาะสำหรับอาชีพ2มือไปได้เลยครับผมทีนี้ครับไอ้สกิลที่มันปรับมาใหม่แต่เดิมอาชีพเนี้ยมันเป็นอาชีพที่ฟาร์มเก่งมันฟาร์มเก่งอยู่แล้วแต่สกิลมันเบาครับเวลาไปตีบอสทำอะไรที่ต้องรีดดาเมจก็จะรีดดาเมจไม่ขึ้นเกมเนี่ยเพิ่มแมคานิกใหม่เข้ามาให้มันก็คือส่วนของ Scarlet Force ผมขออนุญาตเรียกตรงนี้ว่าบัฟแสงครับไอ้บัฟแสงตรงนี้เนี่ยได้มาจากการที่เราใช้สกิล Holy Court พอเราเก็บบัฟแสงเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้สกิลส่วนใหญ่ของพาลาดินเลยครับผมที่เป็นสายฮอกเนี่ยมีเอฟเฟกต์อะไรต่างๆเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นตีแรงขึ้นลบบัฟหรือว่าดีบัฟศัตรูนู่นนี่นั่นอะไรมากมายครับซึ่งด้วยความที่มันจะต้องเล่นกับบัฟแสงตรงนี้เนี่ยทำให้อาชีพมันออโต้ไม่ได้ไม่งั้นระดับการใช้สกิลพอผิดปุ๊บ DPS มันก็จะหายนั่นเองครับผมทุกอันเนี่ยมันจะต้องมีการเรียงระดับสกิลในการใช้ให้ถูกต้องเพื่อที่จะรีดดาเมจให้ได้สูงที่สุดนั่นเองครับซึ่งสกิลหลักๆที่เราจะเอาไปใช้เวลาเราทำดาเมจเนี่ยอันแรกเลยก็คือสกิล Genesis Ray ที่เป็นของคลาส 3สกิลนี้นะครับมันจะมีเอฟเฟกต์เก็บสแต็กอยู่ที่3สแต็กแสงแต่เวลาเราต้องการดาเมจจากเขาครับเราเก็บแค่สแต็กเดียวครับสแต็กเดียวที่เลเวล 10นะครับผมจะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนดาเมจท่าโฮลี่จากเราเพิ่มขึ้น 30% และถ้าเกิดว่าเราใช้สกิลเนี่ยอันนี้เป็นสกิลกลุ่มใช้โดนเป้าหมายตัวเดียวจะเพิ่มขึ้นอีก 30% เป็น 60% 60% อันนี้ทำงานยังไงทำงานเหมือนไฟนอลแท้แต่ไม่ใช่ไฟนอลแท้กล่าวคือมันสามารถเอาไปรวมกับไฟนอลแท้ได้ครับแต่ว่าเป็นลักษณะของตัวคูณแบบ multiplicative คือเอาไปคูณต่อๆกันไม่ได้เอาไปบวกกับไฟนอลแท้เป็นอะไรที่โคตรแรงมากๆเรียกได้ว่าเป็นตัวคูณแท้แบบเฉพาะทางของอาชีพนั้นๆถ้าจะให้เปรียบเทียบให้เพื่อนๆเห็นภาพง่ายๆคล้ายๆกับสกิล concentration ของไนท์หรือ lightning line ของชูล่าปาบอลแต่อันนี้ให้ 60% ซึ่งถ้าเกิดว่ามันมีเงื่อนไขนิดนึงครับพาลาดินเนี่ยมันมีสกิล providence ด้วยซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปตีเป้าหมายที่เป็นท่าดินน้ำลมไฟเนี่ยด้วยดาเมจท่าแสงจะทำดาเมจเพิ่มขึ้นอีก 10% สกิลนี้มีเงาผมขออ้างมาตรฐานชาวบ้านครับที่เงา6 providence ที่เงา6จะเพิ่มดาเมจให้อีก 15% ครับ15รวมกับ 10% ที่เราอัพคือ 25%และตัวคูณตัวนี้เป็นตัวคูณแท้เฉพาะทางของตัวมันเองอีกอันหนึ่งที่ไม่รวมกับไฟนอลแท้แล้วไม่รวมกับ Genesis Ray ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะคิด2อันนี้ต่อๆกันครับใช้ Genesis Ray ใส่ศัตรูแล้วไปตีเป้าหมายที่เป็นดินน้ำลมไฟด้วยเงา6ของเราด้วยพร้อมๆกันเนี่ย
มันจะได้ดาเมจเท่ากับตรงเนี้ย 25% หรือ 1.25 คูณกับเมื่อกี้นี้ Genesis Ray 60% หรือ 1.6 รวมกันเป็น 2 หรือ 100% ครับเทียบเท่ากับ Lightning ที่สแต็กเต็มเพื่อนๆเริ่มเห็นภาพอะไรหรือยังครับชูล่ามันมีเนี้ยมันก็เลยแรงชูล่ามีบัฟพีคแท็ก 100% นี่มีเจาะเกิน 100% อีกพอจะเห็นภาพอะไรไหมครับทีนี้ครับดาเมจหลักๆมาจากไหนอันนี้แค่ดีบัฟเฉยๆดาเมจหลักๆเขาจะมาจากสกิลเพชเชอร์ครับสกิลเพชเชอร์เนี่ยเป็นลักษณะกดใช้ไปที่เป้าหมายเดี๋ยวกดให้ดูจะเป็นแบบนี้ปึ๊บเสร็จแล้วเนี่ยทิ้งไว้สักพักครับมันจะระเบิดออกมาไอ้เวลาที่ว่าเนี่ยคือ6 วินาทีทำดาเมจอีกทีนึงทำดาเมจเท่าไหร่นะครับผมขึ้นอยู่กับว่าเป้าหมายเนี่ยเราโจมตีท่าแสงซ้ำเข้าไปกี่ครั้งเดี๋ยวเปิดสกิลให้อ่านอีกทีนึงนะครับนี่ครับสแต็กการซ่อนทับตรงนี้ขึ้นอยู่กับเลเวลของสกิลยิ่งเลเวลสกิลเยอะซ่อนทับได้เยอะแล้วก็นอกจากนี้มันมีอาวุธเงานะครับเหมือนถ้าจำไม่ผิดจะปลดที่เงา4ครับผมเพิ่มสแต็กเพชเชอร์ที่เก็บได้ขึ้นไปอีกสำหรับชาวบ้านอย่างเราครับผมเงา6ครับอ้างอิงจากตัวชาวบ้านมันจะเพิ่มขึ้นไปอีก5สแต็กบวกกับ12สแต็กที่เลเวล10คือ17สแต็กครับแต่ละสแต็กจะทำดาเมจเท่าไหร่ครับขึ้นอยู่กับสแต็กแสงที่เราเก็บครับถ้าเราเก็บสแต็กแสงได้3ชั้น1สแต็กจะทำดาเมจเท่ากับ 1,213% คูณ17สแต็กเมื่อกี้นี้เข้าไปครับดาเมจหลัก 10,000% ครับคือโคตรแรงแบบบ้าเลือดมากเลยแต่ปัญหาก็คือเวลาเอาไปใช้งานจริงเนี่ยมาใช้ค่อนข้างยากครับสแต็กแสงถ้าจะเก็บให้ได้3สแต็กการเก็บสแต็กแสงต้องใช้สกิลโฮลี่คอร์สผมขออนุญาตสั้นๆว่าสกิลจิ้มก็แล้วกันนะครับผมคือคุณต้องจิ้มเพื่อที่จะเก็บจิ้มเนี่ยคูลดาวน์มันอยู่ที่2 วิก็หมายความว่าเพชเชอร์เนี่ยมันมีเวลาให้คุณเก็บสแต็ก6 วิครับถ้าเกิดว่าอยากใช้เพชเชอร์ที่3สแต็กตลอดคือคุณต้องจิ้มมัน6 วิแล้วเพื่อที่ใช้เพชเชอร์ได้ทีนึงคุณจะใช้สกิลอื่นแทรกเข้าไปไม่ได้เลยแล้วมันจะทำให้การเก็บสแต็กให้ครบ12หรือว่า17ครั้งที่มากกว่านี้เก็บไม่ถึงครับเพราะว่าสกิลมันติดคูลดาวน์เนี่ยจิ้มได้แค่โฮลี่คอร์สอย่างเดียวเราต้องใช้สกิลอื่นแทรกเข้าไปด้วยมันก็จะทำดาเมจได้ไม่เต็มที่ครับผมนั้นในจากที่ผมไปทดลองมาครับสกิลเพชเชอร์เนี่ยใช้ประมาณ2สแต็กจะเป็นจุดที่ลงตัวที่สุดเดี๋ยวตรงนี้ไปเทสจะดูอีกทีนึงทีนี้อย่างที่บอกนะครับเพชเชอร์เนี่ยมันไม่ได้แรงด้วยตัวเองมันต้องใช้สกิลท่าแสงจากตัวเราโจมตีเข้าไปอีกมันมีอะไรที่เป็นท่าแสงรัวๆที่เราใช้ได้ไหมสกิลแกนคอสครับสกิลแกนคอสเนี่ยโดยพื้นฐานมันทำดาเมจไม่แรงครับแต่มันทำดาเมจรัว 100% ทุกๆ 0.5 วินาน3 วิทำดาเมจ6 ครั้งครับแล้วสกิลมันคูลดาวน์3 วิคือใช้วนได้เรื่อยๆเลยทีเนี้ยหลังจากปรับครับมันจะใช้สกิลบัฟแสงเข้าไปได้ด้วยบัฟแสงจะเพิ่มดาเมจต่อฮิตขึ้นไปอีก 210% ครับซึ่งมันจะใช้แค่สแต็กเดียวคุณมีสแต็กแสงกี่สแต็กมันจะหักแค่สแต็กเดียวซึ่งเป็นสกิลที่ค่อนข้างใช้ง่ายเทียบกับสกิลอื่นๆครับเวลาแบบมีสแต็กแสงคือมันแรงขึ้นมาประมาณ3 เท่าสกิลที่ทำดาเมจดีมากครับเราใช้สกิลนี้ครับควบคู่กันกับเพชเชอร์เปิดด้วยเพชเชอร์ตามด้วยแกนคอร์สใช้ Genesis Ray Debuff ก่อนที่เพชเชอร์จะระเบิดแล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็จะทำดาเมจได้ออกมาอย่างเต็มที่นั่นเองครับซึ่งการเซตติ้งสกิลครับผมจะแนะนำให้เพื่อนเซตแบบนี้ครับปกติแล้วการเล่นกับสกิลของมันไม่ว่าจะเป็น PVP หรือ PVE เนี่ยการเก็บสแต็กแสงแบบไม่มีพระเราจะสามารถใช้สกิลที่มีสแต็กแสงได้แค่3สกิลถ้าเกิดอยากใช้สกิลอื่นๆมันจะต้องไม่กินสแต็กแสงครับซึ่งมันก็จะประกอบด้วยสกิลอย่าง Punish ครับผมอันเนี้ยไม่กินสแต็กแสงแล้วก็จะมีสกิล Heal ที่โจมตีได้แค่มอนอันเดสเดมอนครับการเอาสกิลพวกนี้ใส่เข้ามาเพิ่ม DPS ให้ตัวละครได้แต่ปัญหาก็คือยิ่งคุณใช้สกิลเยอะตัวละครยิ่งทำท่าทางเยอะยิ่งทำท่าทางเยอะตัวละครคุณก็จะยิ่งขยับไม่ได้เวลาคุณใช้สกิลคุณขยับไม่ได้ใช่ไหมครับโอกาสที่คุณจะหลบบอสได้ก็จะยากขึ้นแล้วตัวละครตัวนี้เป็นตัวตีใกล้ DPS ที่ได้จากสกิลพวกนี้นะครับคือแต่เดิมสกิลพารามันไม่แรงครับไอพวกเวอร์ชันเก่าของมันผมจะไม่แนะนำให้เพื่อนๆใช้เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดอยากจะใช้ก็ใช้ได้มันจะดันดาเมจได้นิดหน่อยครับอันนี้ก็คือเซตไว้ให้เผื่อไว้แต่จริงๆสำคัญคือ4สกิลนี้แล้วก็ไม่ต้องตั้งออโต้อะไรนั้นเพราะว่าคุณต้องกดมือทั้งหมดนั่นเองครับผมโอเคครับทีนี้เดี๋ยวมาสาธิตการกดสกิลให้เพื่อนๆดูกันครับโดยที่สิ่งที่เราต้องการที่จะทำครับเราจะเริ่มต้นจากเดี๋ยวผมอธิบายก่อนเพราะว่าสิ่งที่ผมทำมันจะเร็วมากเลยแล้วเพื่อนๆจะงงเนาะเราต้องการที่จะใช้สกิลเพชเชอร์ที่2สแต็กเพราะว่ามันเอามาใช้กับโรเทชันได้ลื่นและทำดาเมจได้ดีที่สุดทันทีที่เราใช้เพชเชอร์เนี่ยเราต้องการตามด้วยแกนคอสเพราะว่าแกนคอสเนี่ยเป็นสกิลที่โจมตีรัวที่สุดเพื่อที่เราต้องการที่จะเก็บสแต็กเพชเชอร์ให้มันเต็มไว้ที่สุดจากนั้นเนี่ยเราจะพยายามสแปมโฮลี่คอสทุกครั้งที่มันหลุดคูลดาวน์มาเพื่อเก็บสแต็กแสงให้ได้ไวที่สุดครับผมแล้วตามด้วยใช้สกิล Genesis Ray ก่อนที่สกิลเพชเชอร์จะระเบิดเพื่อที่จะดีบัฟศัตรูให้โดนดาเมจท่าแสงของเราแรงขึ้นดังนั้นแหละครับโรเทชันของมันเนี่ยมันจะเริ่มต้นจากเราต้องเก็บสแต็กแสง2สแต็กเพื่อเปิดด้วยสกิลเพชเชอร์ก่อนแต่ระหว่างที่เรารอเนี่ยเราสามารถกดแกนคอสเพื่อที่จะให้โจมตีไปทำดาเมจระหว่างที่เรารอไปด้วยได้
โอเคครับเดี๋ยวมาสาธิตการใช้สกิลให้เพื่อนๆดูกันเลยครับผมโดยที่ลำดับของมันเนี่ยครับก็จะเริ่มต้นจากแกนคอสก่อนเพราะเราต้องการที่จะใช้เพชเชอร์2สแต็กใช่ไหมครับจิ้ม2ครั้งเพื่อใช้เพชเชอร์ใช้แกนคอสตามทันทีเพื่อที่จะเก็บสแต็กซีลเพชเชอร์ครับตามด้วยจิ้ม1ทีแล้วเจเนซิสเลยครับดีบัฟแสงศัตรูแกนคอสครั้งที่2ของผมเมื่อกี้ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตเห็นผมกดดีบัฟแสงก่อนเพราะว่าเพชเชอร์มันยังคูลดาวน์นานอยู่ครับจังหวะนี้เราก็ต้องการดาเมจจากสกิลแกนคอสด้วยนั่นเองครับแล้วก็เราก็จะวนตาม quality อย่างนี้ไปเรื่อยๆตัวละครมันอาจจะมีช่วงหยุดบ้างเป็นปกติครับเพราะว่าคือเราต้องเรียงระดับการใช้สกิลเนาะหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยตอนนี้มันหยุดนิ่งๆเนี่ยใส่สกิลอย่างอื่นเข้ามาได้ไหมมันก็ทำได้เหมือนกันครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าทำอย่างนั้นอะแล้วคุณมีพระห้อยคอยโอเปอร์เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่วุ่นวายชีวิตคุณมากเลยครับเพราะสกิลพวกนั้นคูลดาวน์มันน้อยมันก็จะมาทับกับสกิลหลักของคุณมั่วซั่วไปหมดกลายเป็นว่าเราต้องคอยเปิดปิดออโต้อยู่ตลอดเวลานะครับมันเพิ่มภาระโดยไม่จำเป็นให้กับเรานะส่วนตัวผมก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับอันนี้เรียกได้ว่าเป็นโรเทชันพื้นฐานแบบมาตรฐานที่สุดอะที่เอามาใช้ได้นะครับลักษณะของมันก็จะเป็นประมาณนี้นี่แหละกดให้ดูสักประมาณนาทีนึงครับผมก็ครบนาทีแล้วเนาะแถมอีกนิดนึงประมาณนี้ครับเราจะวนไปเรื่อยๆคือมันใช้สมาธิในการกดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เพื่อนๆอาจจะบอกได้เลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นคนที่แบบรู้ตัวว่าเรายืนบอสตัวนั้นได้สบายๆการที่คุณต้องมาวนอะไรเงี้ยมันดูสกิลบอสค่อนข้างยากนะครับเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องเป็นผู้เล่นที่มีงบระดับหนึ่งในการยืนบอสให้ไหวดาเมจหลักๆของชิ้นนี้จะมาจากสกิลเพชเชอร์ที่ระเบิดออกอันนี้จะเป็นเพชเชอร์ตอนกดใช้อันนี้จะเป็นระเบิดของเพชเชอร์ที่เป็นสีม่วงๆนะครับ DPS ตรงนี้เกือบจะ 60% 56-57% ของ DPS รวมทั้งหมดเลยซึ่งอย่างที่พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปครับเพชเชอร์นี้เนี่ยสแต็กยังไม่เต็มนะคือมันยังมีสแต็กได้มากกว่านี้อีกเยอะเลยครับนี่เลเวล8เอง10ชั้นเลเวล10เนี่ยจะได้อีก2ครับแล้วถ้าเกิดเราปลดเงาเมื่อไหร่นี่ไม่มีเงาเนี่ยนะเงา6เนี่ยได้อีก5ชั้นคือมันยังเหลืออีก7ชั้นนะครับให้เก็บตอนนี้เพิ่งมี10แรงขึ้นอีก 70% จากไอ้ที่มีโคตรแรงตอนนี้อยู่แล้วทีนี้เนี่ยความแรงของมันจะประมาณไหนเอาตัวนี้ผมก็ไม่รู้จะเทียบให้ดูยังไงเหมือนกันครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวเด็กของผมที่เซิร์ฟไต้หวันเปิดให้เพื่อนๆดูครับเพราะว่าของที่เขาใช้เนี่ยคือมันบังเอิญว่าใช้ของชุดเดียวกันแล้ววุ้นเงาดันเท่ากันด้วยเดี๋ยวไปดูที่เซิร์ฟไต้หวันครับโอเคครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่เซิร์ฟไต้หวันเรียบร้อยครับอันนี้เป็นตัวเรียกว่าตัวเด็กใช่ไหมเป็นอดีตตัวหลักของผมที่เล่น RX ตัวแรกที่ผมสร้างขึ้นมาแล้วครับผมก็ถ้าเกิดเพื่อนสังเกตดูดีตอนนี้ครับมันเป็นอาชีพในตำนานอยู่มันไม่ใช่พาราหอกมันคือไนท์หอกครับผมไปทำการเทียบดาเมจระหว่างไนท์หอกกับพาราหอกให้เพื่อนๆดูครับโดยที่เงื่อนไขตัวละครตัวนี้เลยก็คือมันเป็นตัวที่ค่อนข้างเด็กเป็นอาชีพที่ยังเป็นไฮคัทอยู่สกิลอะไรหลายๆอย่างเงี้ยไม่ครบแต่เงามันเท่ากันครับเงาของไนท์หอกอยู่ที่เงา3เงาพาราหอกก็เงา3เหมือนกันเงาไนท์หอกมันอาจจะมีอะไรที่เยอะกว่าพาราหอกอยู่นิดหน่อยแต่ไม่ได้ต่างกันอะไรมากมายเท่าไหร่ครับผมดังนั้นแหละครับทีเนี้ยเราก็จะทำการวัด DPS กันครับโดยที่ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะเปิดเรื่องของคูลดาวน์ให้เพื่อนๆดูก่อนคือไนท์นะครับคูลดาวน์สกิลมันใช้น้อยกว่าพาราทำให้สกิลส่วนใหญ่ที่ผมใช้ในโรเทชันของผมเนี่ยคือเลเวลมันแทบจะตันหมดนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปเทียบกับพาราเนี่ยคือเลเวลมันอาจจะยังไม่ค่อยตันเท่าไหร่เดี๋ยวก็มาดูกันก่อนดีกว่าครับจะมีแค่สกิลหลักๆอย่างสไปรัลเพชรที่ผมใช้ได้แค่เลเวล5ตอนนี้นะเดี๋ยวตีไป1นาทีครับผมเรามาดูดาเมจอันแสนโหดร้ายของไนท์หอกที่หลายๆคนก็บอกว่าอาชีพเมตาอาชีพยืนหนึ่งเป็นยังไงกันไปกันเลยครับ1นาทีโอเคครับครบ1นาทีเรียบร้อยครับ DPS ขุนฟางเขาอยู่ที่ประมาณ 240,000 นะครับผมมีอย่างนึงที่ผมลืมบอกไปครับเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันตีคนละธาตุกันหรือเปล่าตัวนี้ยังไม่มีออฟธาตุนะครับการ์ดธาตุอะไรก็แทบจะไม่มีเลยนะครับผมเรียกได้ว่าไม่มีดาเมจธาตุเลยก็ได้ครับทำให้การเทียบของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะครับเดี๋ยวเรียกตรงนี้จบเอาไว้ประมาณสัก 240,000 เนาะเดี๋ยวไปดูพาลาดินกันต่อครับโอเคครับตอนนี้ผมได้ทำการสวิตช์เป็นพาลาดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับด้วยความที่ผมจะเป็นแค่ไฮคลาสครับนกก็ยังเป็นนกตัวเดิมอยู่เลยครับอาวุธเงาเลเวล3เท่ากันไส้ในอัพน้อยกว่ากันหน่อยนึงด้วยครับแต่ว่าอันนี้ถือว่าต่อให้กันเลยครับต่อให้พระเอกเขาแล้วก็มีสกิลเงาอยู่นิดๆหน่อยๆครับผมเพชเชอร์อันนี้เวอร์ชันที่ใส่ไม่ใช่เป็นเวอร์ชันที่เพิ่มสแต็กนะครับแล้วก็มาสังเกตดูสกิลกันครับสกิลของผมยังไม่มีสกิลสำคัญอย่างเจเนซิสเลยสกิลเพชเชอร์ที่ใช้เป็นแค่เลเวล4นั่นนะครับเพราะผมทำคูลดาวน์ได้เท่านี้สำหรับพาลาดินเนี่ย25-26 วิมันยังน้อยมากที่ทำไนท์นะครับอะไรหลายๆอย่างในนี้ก็คือยังไม่เต็มครับทำอัพเท่าที่ได้อะไรซึ่งหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันจะไม่แฟร์กับไนท์ไหมเพราะว่าไนท์ก็
ยังไม่เป็นค่า3พาราก็ไม่เป็นมันจะเห็นภาพอะไรชัดไหมคือให้บอกตรงๆนะครับเปลี่ยนเป็นค่า3ขึ้นมามันจะยิ่งอนาถกว่านี้เพราะว่าพารามันได้ทั้งเจเนซิสเลได้ทั้งโพวิแดนมาแต่ไนท์นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยเล่นไนท์จะรู้ดีเลยครับว่าดาเมจหลักๆเขามันมาจากสกิลแค่ไฮคาร์ครับเปลี่ยนเป็นค่า3คุณจะได้แค่แฟนทอมสไตล์สกิลเดียวซึ่งคูลดาวน์นานเกินที่จะเอามาใช้อะไรได้ครับสกิลพวกพ่นไฟอะไรทั้งหลายก็คูลดาวน์นานดาเมจน้อย DPS มันแทบไม่กระดิกครับเรียกได้ว่าอาชีพนี้มันจบที่ไฮคาร์ดหลายๆคนก็เลยให้มันเป็นอาชีพถูกลืมไปนั่นแหละอ่ะทีนี้ครับเดี๋ยวมาเทส DPS ของพาราให้เพื่อนๆดูกันโดยที่แน่นอนครับว่าอันนี้ต้องระบากระบนกดมือกันแล้วครับโดยที่กดนาทีนึงเหมือนกันแล้วดูว่าเป็นยังไงอันนี้อาจจะกดง่ายขึ้นกว่าเดิมหน่อยเพราะว่าผมยังไม่มีสกิลเจเนซิสเลียนเองครับเวลาสตาร์ทก็สตาร์ทเหมือนเดิมเลยครับแกนคอสก่อนจิ้ม2ทีตามด้วยเฟเชอร์แล้วก็วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับโอเคครับครบ1นาที DPS อยู่ที่ประมาณ284ประมาณ29แล้วกันตีกลมๆประมาณ29นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าผมเอาไปเทียบกับไนท์หอมเมื่อกี้เนี่ยมันอยู่ประมาณสัก23-24เนาะ DPS มันก็จะแน่นอนครับว่าพาราหอกแรงกว่านะครับแรงกว่าอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราเทียบตรงเนี้ยคือมันจะแรงกว่ากันประมาณ 20% นิดๆครับแต่ว่าคือผมอยากจะย้ำว่าพาราตรงนี้นะครับมันไม่ใช่พาราร่างสมบูรณ์คือเรียกได้ว่าเพดานในการโตออกมานะครับไนท์หอกตอนนั้นเพื่อนๆเห็นนะครับว่ามันจะโตอะไรได้อีกมันถ้ามันมีนะใช่ปะแต่พาราตัวนี้เนี่ยคือเพชเชอร์เนี่ยเพิ่งเลเวล4สแต็กเนี่ยครับ6สแต็กถ้าเกิดว่าอัพไปที่เลเวล10ได้อีก6สแต็กถ้าเกิดว่าอัพอาวุธเงาขึ้นไปนะครับผมอย่างเงี้ยเงา6ได้อีก5สแต็กคือมันจะมีสแต็กในนี้นะครับรออยู่อีกเยอะขึ้นกว่าเดิมอีก3เท่าอะไรประมาณนั้นนะคือ DPS ของมันตรงนี้เนี่ยสแต็กจากเพชเชอร์นะครับมันยังแรงขึ้นไปได้เยอะครับแล้วเจเนซิสเลที่บวกไฟนอลแท้อีก 60% ก็ยังไม่มีพูยแดนที่บวกไฟนอลแท้เฉพาะอีก 25% ก็ยังไม่มีแล้วสเตนตัวละครตัวนี้ก็ยังไม่มีเป็นตัวเด็กครับดันสเตนเยอะขึ้นไปไนท์หอกได้แค่สไปรัลเพียสแรงขึ้นนิดหน่อยแต่พาราได้เจาะครับดันไป 3,000-4,000 ได้เจาะมา 60-80% คือมันโตไปกว่ากันได้เยอะครับซึ่งเรามาคิดดิบๆกันอะเอเพเชอร์ของมันตรงนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าสแต็กของมันเยอะขึ้นเพชเชอร์แบบปลายทางสุดของผมก็หมายความว่าดาเมจของผมครับจากเพชเชอร์มันจะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ2ล้านก็ DPS ผมเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นไปได้อีกประมาณสักถ้าเกิดว่าตรงนี้มันเพิ่มขึ้น3เท่าตัวผมมันก็จะได้ DPS มาประมาณสัก 1.5 เท่าโดยประมาณยังไม่รวมกับตัวคูณอะไรอย่างอื่นอีกมากมายครับมีทั้งตัวอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะไฟนอลแท้60ไฟนอลแท้อีก25คูณตรงนี้เข้าไปผมไปคิดสลตะมาแล้วครับความแรงของมันจะอยู่ที่ประมาณ 3.5 ถึง 4 เท่าเทียบกับไนท์หกที่ของที่แบบว่าอยู่ในระดับที่ผู้เล่นประมาณเลเวล125-130เป็นกันในระดับชาวบ้านปัจจุบันนี้นะครับก็ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะมองว่าไนท์หอกตอนเนี้ยมันแรงพอๆกันอาจจะเบากว่าสไนคิตอนก่อนปรับสำหรับผมผมมองว่ามันแรงพอๆกันแค่สไนคิมันยิงไกลมันเลยทำ DPS ได้ต่อเนื่องกว่าถ้ามันพอๆกันแล้วสไนคิหลังปรับมันแรงขึ้น4เท่าผมว่าพาราหอกหลังปรับนะครับถ้าไปเทียบกับสไนคิก่อนปรับเนี่ยคือมันน่าจะแรงขึ้นประมาณ4เท่าใกล้ๆกันแต่มันจะมีสิทธิ์ที่แรงขึ้นไปได้มากกว่านั้นมากกว่าสไนคิทาริสทองอันนี้ครับถ้าเกิดว่าใครเข้าถึงได้เนี่ยคือผมมองว่ามันเกิดมาเพื่อพาราหอกโดยเฉพาะเป็นทาริสเจาะที่ให้ธาตุแสงครับพอคุณได้ธาตุแสงจากตรงนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าออฟประดับของคุณคุณไม่ต้องทำธาตุแสงแล้วจะได้ช่องมันโล่งๆ9ช่องที่อยากจะเอาไปทำอะไรก็ทำซึ่งส่วนตัวผมจะอัดเจาะไปล่วงหน้าก่อน6ช่องครับแล้วแต่ว่าเราโฟกัสกับเรื่องของการล่าบอสมากน้อยขนาดไหนคุณอาจจะอัดขนาดไปก็ได้ครับนี่แล้วแต่ชอบเลยครับผมเสร็จแล้วพอทำอย่างนี้ปั๊บเนี่ยตัวละครตัวมันเองมันเป็นอาชีพที่เจาะค่อนข้างเยอะมากออฟแนวอาวุธนะครับเรียกได้ว่าแทบจะทำโบล้วนเอาไปรับกับบอสได้เลยดันสเต็งไว้เพื่อเอาค่าเจาะถ้าเกิดว่าเอาไปเทียบกับสไนคิทำไมผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันแรงกว่าอย่างแรกเลยคือเรื่องของสกิลสไนคิเวลาอยู่ในสนามซ้อมมันแรงครับแต่เวลาไปลงสนามจริงเนี่ยบางทีมอนวิ่งเข้ามาใกล้ๆบางทีบอสวิ่งเข้ามาใส่ดาเมจหายแต่พาราดาเมจไม่หายครับแล้วก็เรื่องของการทำออฟอะไรต่างๆในตัวด้วยซึ่งถ้าเกิดว่าเราให้เพดานสุดอยู่ที่ออฟกิฟต์เนี่ยสำหรับคนก็บางกลางครับสไนคิเล่นให้ตายยังไงออฟในชุดมันก็เป็นออฟเด็กพอนครับอาจจะเอาออฟวิทพายอนมาผสมเพื่อเอาความถึกอันนี้มันก็เป็นอีกเรื่องนึงมันไม่เกี่ยวกับดาเมจละ
เราอาจจะไปขนขวายหาทาริสไฟมาใส่เพื่อที่จะไปทำออฟเด็กพายอนในระดับดันค่าเด็กของตัวละครขึ้นไปได้แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะติดออฟเด็กอยู่ในชุดของเขาเนี่ยแหละครับที่มันเป็นออฟที่เทียร์ต่ำกว่าสายสเตนผู้อาชีพสายสเตนเนี่ยมันทำออฟพายอนในชุดได้ทำออฟตัวคูณอย่างอัลเบต้าได้เต็มตีนในประดับแล้วก็ไปทำออฟกิฟต์ได้เต็มที่เพดานในการทำของตัวละครมันก็จะสูงกว่าตัวคูณที่ได้จากบัฟทูไซส์ของสไนซึ่งอัพไทม์ไม่ 100% ด้วยไปเทียบกับพินพอยต์แท็กของพาราเนี่ยมันติดตัวตลอดแล้วก็ให้เปอร์เซ็นต์เยอะกว่าทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยผมจะบอกว่าพาราเป็นอาชีพที่ดีกว่าไหมมันก็ขึ้นอยู่กับงบของคนเล่นครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่งบไม่ได้เยอะถึงขนาดชนบอสไหวจะไปเล่นตัวตีใกล้มันก็ยังไงอยู่ยิ่งกดสกิลยากเงินงาเลยเป็นเล่นสไนคียังไงก็ดีกว่าแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนครับเป็นผู้เล่นงบกลางครับโดยเฉพาะคนที่เคยเป็นชูล่ามาก่อนครับแล้วทุกวันนี้มืดแปดด้านไม่รู้จะไปทางไหนลองถามตัวเองดูครับว่าคุณทิ้ง PVP ได้ไหมที่เรื่อง PVP จะมาพูดทีหลังครับถ้าโฟกัสของคุณมันคือการล่าบอสจริงๆเนี่ยผมว่าคุณมาเล่นพาราฮอกได้นะมันเปลี่ยนของไม่เยอะครับอาจจะต้องเปลี่ยนทาริสอะไรนิดหน่อยแต่ของสัตว์อะไรทุกอย่างที่คุณทำมาแทบจะใช้ได้เหมือนเดิมหมดเลยบางคนที่ไม่มีออฟท่าในระดับเนี่ยคุณเปลี่ยนแค่การ์ดท่าครับหรือเผลอๆอาจจะเปลี่ยนแค่ทาริสอันนี้ชิ้นเดียวซึ่งคนงบกลางมันเข้าถึงได้อยู่แล้วราคาประมาณเนี้ยแล้วก็มาเล่นพาราฮอกของทำเงาไม่แพงตีบอสได้ค่อนข้างรุนแรงอันนี้มันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์คุณมากเลยที่เนี่ยปัญหาใน PVP มันคืออะไรครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นครับมันเป็นอาชีพที่มันทำดาเมจได้ดีก็จริงแต่เงื่อนไขการทำดาเมจมันวุ่นวายมากเลยสกิลแรงๆอย่างสกิลเพรสเชอร์เนี่ยคือต้องเก็บสแต็กแสงแล้วจะไปเก็บยังไงก็ต้องใช้แกนคอร์สใครจะมายืนเหยียบแกนคอร์สกันใน PVP ครับผมก็อาจจะตีกูสักพักแล้วก็วิ่งหนีดาเมจระเบิดออกมาฮิตเดียวมันไม่ได้แรงถึงขนาดปิดศัตรูได้อะไรขนาดนั้นถ้าเกิดว่าของไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่มันไม่มีใครแลกกับเราก็จะตีใครยากครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอาดาเมจฮิตเดียวแรงๆไปปิดศัตรูครับเราก็จะมีโอเวอร์แบนนะครับแต่ว่าคูลดาวน์ครับ12 วิมีเงาช่วยก็ประมาณ9 วิกว่า10 วิมันนานเกินไปที่จะไปปิดคนอื่นครับผมพาราหอกผมมองว่าเป็นหนึ่งในพาราที่ความคล่องตัวค่อนข้างต่ำนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมองว่าพาราโลช้าแล้วพาราหอกช้ากว่าพาราโลมีพุ่ง2 สกิลแล้วเป็นสายไล่เหมือนกันนะแล้วพุ่งเขาคูลดาวน์คงที่น้อยกว่านะครับพาราหอกมีพุ่งสกิลเดียวครับที่เหลือคือต้องจิ้มก่อนถึงจะวิ่งเร็วก็จะเข้าถึงตัวชาวบ้านได้ยากกว่าพาราโลสกิลก็ไม่ได้ระยะไกลอะไรครับโอกาสที่จะไปไล่จิ้มคนอื่นค่อนข้างยากมันแบกใน PVP ไม่ได้นั่นเองครับแต่ถ้าเกิดว่าบังเอิญคุณเป็นคนงบกลางที่มีปาร์ตี้ที่มีคนแบกคุณอะแล้วคุณสามารถเล่นเป็นตัวกึ่งซัพพอร์ตกึ่งดาเมจได้พาราหอกเป็นอะไรที่น่าสนใจขึ้นมาทันทีเลยครับเพราะว่าเมื่อกี้นี่ครับสกิลเจเนซิสเลที่ผมข้ามไปเนี่ยถ้าเกิดเก็บสแต็กมากกว่า1ขึ้นไปครับเอฟเฟกต์ของมันจะเป็นเอฟเฟกต์ PVP ครับผมชั้นที่2จะเป็นเอฟเฟกต์ลบบัฟชั้นที่3จะเป็นเอฟเฟกต์ล็อกขาเป็นอะไรที่ปั่นป่วนศัตรูได้ดีมากๆนะครับแล้วก็สกิลอย่างโอเวอร์แบนเนี่ยนั่นนะครับว่าคูลดาวน์มันนานแต่มันแรงครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ต้องตีอะไรหลายตัวตีศัตรูแค่ตัวเดียว2 ตัวเนี่ยหรือเน้นโฟกัสที่ตัวแบบจุดอ่อนฝั่งศัตรูที่บางๆแล้วคุณสามารถใช้สกิลปิดได้ไวๆนะสกิลนี่มันแรงโคตรเลยนะครับประโยชน์ของคุณจะเพิ่มขึ้นมาทันทีถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามเขาไม่ค่อยสนใจคุณเท่าไหร่แล้วมันจะมีสกิลนึงที่ผมเคยบูลลี่ไว้อย่างสกิลมูนสแลชเชอร์ครับแรกๆผมมองว่ามันไม่ดีเลยเอฟเฟกต์มันอะไรวะเนี่ยไล่ไคลี่4 วิโอ้โหภายในเวลาไม่เกิน12มันคืออะไรวะคือไล่แค่4 วิเหรอแล้วคูลดาวน์สกิลตั้ง20 วิมันจะทำอะไรได้วะเดี๋ยวเทสให้เพื่อนๆดูครับคือการทำงานของสกิลนี้เป็นอย่างนี้ครับเวลาเราใช้โฮลี่คอร์สออกไปเก็บกี่สแต็กก็ได้ครับเราใช้สกิลเราจะไล่ไคลี่ขึ้นมาครับรอไป4 วิครับไคลี่ขึ้นมาอีกทีนึงรออีก4 วิครับไคลี่ขึ้นมาอีกทีนึงยังไม่หมดครับเพื่อนๆรออีก4 วิไคลี่อีกทีเห็นอะไรไหมครับมันจะไล่ไคลี่4 ครั้งครับไคลี่4 ครั้งนี่มันมาจากไหนด้วยความอธิบายสกิลมันค่อนข้างสับสนครับมันจะมาจาก12 วินี่แหละมันบอกว่าเราจะออโต้ไล่ไคลี่12 วินี้โดยที่4 วิไล่ครั้งหนึ่งเริ่มต้นจากวิที่0วิที่4วิที่8วิที่12ครับจะทำให้ตัวเราเนี่ยมีไคลี่อยู่นานถึง16 วิแล้วคูลดาวน์มันฟิกเกอร์20ไคลี่แต่ละครั้งเนี่ยกันดาเมจได้อย่างเงี้ยครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะเก็บสแต็กแสงเท่าไหร่ละถ้าเกิดว่าเราเก็บเต็มบล็อกได้10 ครั้งหรือ 30% ของ HP อย่างใดอย่างหนึ่งปัญหาอย่างหนึ่งที่ผู้เล่นเทียร์กลางเจอคือพาราโลครับพาราโลตีไม่หลัวถ้าเกิดว่าเราทำวิทมาบ้างครับไคลี่เนี่ยเอาอยู่นะครับเพื่อนๆอาจจะบอกว่าโอ้ยเดี๋ยวพาราโลมันก็โอเปอร์มันทุบอยู่ดีพาราหอกลบโอเปอร์ได้ครับกะจังหวะดีๆผมว่ามันมีภาพอยู่ถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นเป็นตัวซัพพอร์ตกึ่งดาเมจมันทำได้ครับแต่มันไม่ใช่ตัวแบกนั่นเองครับมันพอจะมีโรให้คุณเล่นแต่มันไม่ใช่ตัวท็อปเทียร์ใน PVP เท่านั้นเองพอจะมีบทบาทให้คุณทำอะไรได้บ้างไม่ใช่ว่าทิ้ง PVP ไปเลยเหมือนกับปืนหรือว่าไนคิพูดตรงๆ
ผมมองว่าอาชีพเนี่ยดูมีทรงมากกว่าแล้วก็ล่าบอสเนี่ยจะเก่งเท่า2อาชีพนั้นไหมผมว่าสูสีกับไนกี้นะแต่ปืนเนี่ยไม่น่าสู้ปืนได้ครับปืนเขาคือปืนเดดไอมันเดดไอมิสไซล์มันเป็นอะไรที่โคตรขี้โกงจริงๆครับหาอะไรที่มันงัดได้เขายากจนกว่าจะมีสกิลอะไรที่แรงๆแล้วกูดาวน้อยกว่านี้ครับผมโอเคครับพูดมาตั้งนานครับเดี๋ยวเรามาสรุปท้ายคลิปกันดีกว่าว่าผมมองอาชีพนี้เป็นยังไงครับผมอาชีพเนี่ยมันทำมาเพื่อที่จะเน้นล่าบอสเป็นหลักเหมาะเอาคนที่ยืนบอสไหวครับแต่ตัวมันเองเนี่ยเป็นตัวที่เลือดเยอะมันทำให้ยืนบอสได้ไม่ยากถ้าเกิดว่ายืนไม่ไหวก็ไม่แนะนำให้เล่นเท่าไหร่เพราะคุณต้องโฟกัสกับการกดสกิลค่อนข้างเยอะแล้วคุณอาจจะไม่ได้ดูบอสครับอาจจะต้องเลือกบอสเป็นเทียร์ล่างๆจริงๆที่คุณล่าได้สบายๆจะทำดาเมจเต็มที่ต้องมีพระถ้าเกิดว่าไม่มีพระห้อยก็มันก็จะแรงได้แค่ระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้แรงมากมายเหมือนกับอาชีพอื่นไปเล่นตัวอื่นดีกว่าตัวมันเองเนี่ยจะแสดงประสิทธิภาพเต็มที่ต้องมีพระจริงครับตัวมันเนี่ยบอกออโต้ยากแล้วมันฟาร์มได้หรือเปล่ามันฟาร์มเก่งครับมันฟาร์มง่ายแต่เดิมมันก็ฟาร์มแรงอยู่แล้วตอนนี้มันฟาร์มแรงขึ้นไปอีกครับเดี๋ยวขึ้นคลิปให้ดูครับอันนี้เป็นจากตัวไต้หวันของผมเลยครับเนี่ยครับเวลาฟาร์มนี่คือแบบนี้เลยสบายครับเทียบกับไนท์ของแล้วถือว่าฟาร์มไวกว่ากันประมาณเท่านึงเพราะว่าดาเมจมันพอๆกันเอาจริงนะแต่ว่ามันตีเป็นกลุ่มครับ AOE แรงเท่าเป้าเดียวฟาร์มแบบชิวๆเลยทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเอาไป PVP คือต้องทำออฟฟิศเยอะนิดนึงแล้วก็เป็นตัวซัพพอร์ตมันไม่เหมาะครับจะเป็นตัวแบกครับคนที่เหมาะกับอาชีพนี้ที่สุดผมมองว่าถ้าเป็นคนงบน้อยคือคนที่ไม่สนนั่นแหละเน้นตัวไว้ฟาร์มสบายๆแล้วก็ล่าบอสเทียร์ล่างๆ PVP ก็ช่างหัวมันหรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้เล่นเทียร์กลางๆผมว่าอันนี้เหมาะที่สุดเลยครับก็คือคุณอยากจะได้ตัวที่เอามาล่าบอสดีๆ PVP ได้แบบก็แก๊กนิดหน่อยไม่ได้แบบทุเรศจนเกินไปจนทำอะไรไม่ได้ครับแล้วก็ฟาร์มโอเคแล้วก็บิวตัวให้มันยืนบอสได้ค่อนข้างง่ายแล้วคุณเป็นคนที่มีพระมีอะไรห้อยอยู่แล้วยืนชนบอสได้สบายๆเป็นปาบอลก็ยืนได้เป็นพาลาดินยิ่งยืนง่ายก็ไปใหญ่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้เล่นเทียร์บนเลยเนี่ยครับผมมองว่ามันไม่เหมาะกับคุณละเพราะว่าอาชีพนี้เนี่ยถึงแม้ว่าอะไรหลายๆอย่างตัวคุณจะดูโกงครับแต่ว่าผู้เล่นเทียร์บนคุณแรงกว่าชาวบ้านทั่วไปเขามากอยู่แล้วมันไม่มีปัญหาเวลาคุณมาล่าบอสยังไงก็ติดครับโฟกัสของคุณคือเรื่องไปตบกับต่านคนอื่นมากกว่าซึ่งมันไม่ใช่อาชีพ PVP ครับอาชีพเนี่ยไม่ใช่อาชีพตัวแบกไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่หรือมันอาจจะเล่นได้เกิดได้ก็ได้นะตอนนี้ผมไม่เห็นภาพจริงๆครับเพราะว่าคือผมไม่ได้คนเล่น PVP เทียร์นั้นแล้วมันไม่มีใครเล่นตัวอะไรอย่างนี้นะครับถึงเวลาตอนนั้นเป็นยังไงเนี่ยก็ค่อยมาว่ากันทีสรุปแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผมเพื่อนคนไหนนะครับถ้าเกิดว่ายังมีคำถามอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์หรืออินบ็อกซ์มาถามกันได้ผมจะพยายามไล่ตอบทุกคนนะครับผมสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆดูไปจนถึงตอนนี้ครับแล้วถูกใจคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ Channel Mr. L ด้วยนะแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ